ทุกๆต้นปีเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการตั้งเป้าหมายเต็มไปหมดทั้งที่เราก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเราอยากได้มันจริงหรือเปล่าถ้าได้มาแล้วจะรู้สึกยังไงจะมีภาพชีวิตเป็นแบบไหนการมีวิชั่นบอร์ดในปีที่แล้วเนี่ยมันทำให้พลอยได้เห็นภาพชีวิตในฝันของตัวเองมากขึ้นค่ะว่าเราต้องการอะไรพอภาพเหล่านั้นเป็นจริงขึ้นมาทีละนิดมันก็ยิ่งทำให้เราได้ทบทวนว่าเราอยากได้มันจริงๆไหมคลิปนี้ก็เลยอยากชวนทุกคนมาทำวิชั่นบอร์ดของปีนี้ไปด้วยกันค่ะมาเริ่มต้นกันที่ว่าทำไมวิชั่นบอร์ดถึงเป็นมากกว่าแค่กระดานแปะรูปสวัสดีค่ะตอนนี้คุณอยู่ที่ช่อง The Bookmark Story นะคะแม้ว่าการทำวิชั่นบอร์ดเนี่ยมันจะเหมือนเป็นแค่การเอารูปมาแปะๆแต่ว่าจริงๆแล้วมันคือการวิชวลไลซ์สิ่งที่ต้องการที่อยู่ในหัวค่ะให้มันออกมาเป็นรูปธรรมเป็นภาพที่จับต้องได้มันทำให้เราได้คุยกับตัวเองค่ะในการที่จะเลือกสิ่งที่เราต้องการจริงๆว่าเราต้องการอะไรหรือไม่ต้องการอะไรซึ่งการเลือกว่าเราจะต้องการหรือว่าไม่ต้องการอะไรจะทำยังไงให้เรารู้ว่าเฮ้ยสิ่งไหนที่เราต้องการหรือไม่ต้องการเนี่ยพออยากสรุปใจความมาจากหนังสือ Manifest ค่ะว่าเราจะเลือกยังไงสิ่งที่เราเลือกว่าเราต้องการเนี่ยเราต้องการมันจริงๆไหมหนังสือก็มีแนวทางในการเลือกเอาไว้ให้ค่ะว่าเราอาจจะเลือกสิ่งที่เรารู้สึกเติมเต็มพอแบบเรา visualize ภาพในหัวใช่ไหมคะพอเราเห็นภาพมันเริ่มชัดเจนแล้วอะเรามีความรู้สึกยังไงกับมันสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญเรารู้สึกยังไงกับภาพที่เราอยากจะให้มันเกิดขึ้นแล้วก็การบรรลุเป้าหมายที่เราตั้งเอาไว้อะค่ะเป้าหมายที่เราต้องการเนี่ยเมื่อเราได้มันมาแล้วทำมันสำเร็จแล้วมันจะดีต่อเรายังไงทั้งในแง่ของพลังงานอารมณ์จิตใจแล้วก็จิตวิญญาณแล้วก็ให้ลองจินตนาการไปถึงวันที่เราได้บรรลุเป้าหมายนั้นค่ะไอ้ความรู้สึกแบบปิติยินดีความรักตัวเองความสุขสดชื่นความรู้สึกเหล่านั้นอะมันน่าจะเป็นยังไงแล้วนอกจากภาพที่แบบเราชัดเจนแล้วว่าเราอยากได้อะเนาะมันมีภาพไหนไหมที่เรารู้สึกว่าเราอยากได้แต่เราอะไม่กล้าแม้แต่จะหยิบมันลงไปไว้ในวิชั่นบอร์ดของเราเหมือนแบบมันเป็นภาพที่เราไม่กล้าจะฝันถึงแต่เราก็อยากได้มันนะคือตรงนี้เองเนี่ยที่ทำให้ Vision Board อะค่ะเขาเปิดโอกาสให้เราเนี่ยได้ทำความเข้าใจตัวเองได้ทำความเข้าใจในความกลัวความสงสัยในตัวเองได้กลับไปค้นว่ามันมีแบบความเชื่ออะไรไหมที่มันทำให้เรายังคงรู้สึกกลัวรู้สึกไม่กล้าที่จะใส่ความต้องการนั้นลงไปใน Vision Board เพราะว่าการทำ Vision Board ให้มันเกิดผลลัพธ์ให้ได้อย่างที่ใจเราปรารถนาเนี่ยมันจะต้องขึ้นอยู่กับความเชื่อใต้จิตสำนึกของเราค่ะถึงสิ่งที่เราสมควรที่จะได้รับเนี่ยว่าเรามีค่าคู่ควรที่จะดึงดูดสิ่งนั้นเข้ามาในชีวิตเราและ Vision Board ก็เป็นอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้เราเนี่ยเห็นภาพเหล่านั้นได้ชัดเจนมากขึ้นแล้วก็ manifest สิ่งเหล่านั้นเข้ามาในชีวิตแล้วจริงๆ Vision Board มันได้ผลไหมพลอยไม่มีคำถามนี้เลยเพราะว่าตั้งแต่ที่แบบเราได้ทำ Vision Board เมื่อปีที่แล้วเนี่ยแบบที่เข้าใจหลักการมันจริงๆพอทำเสร็จคือไม่อยากจะแบบเคลมเยอะแต่ว่าพอทำเสร็จไม่นานมันมีบางภาพที่มันเกิดขึ้นจริงๆแล้วมันเป็นภาพที่แบบแทบจะเหมือนเรียกว่าอย่างนั้นคือมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงแบบที่ไม่ได้ทันตั้งตัวในบางภาพมันก็เกิดขึ้นแบบที่อาจจะไม่ได้เป๊ะไปซะทุกอย่างแต่สิ่งที่เป๊ะก็คือว่าความรู้สึกหลังจากที่สิ่งเหล่านั้นมันเกิดขึ้นในชีวิตจริงมันเหมือนความรู้สึกตอนที่เราทำวิชั่นบอร์ดตอนที่เราใส่ภาพเหล่านั้นลงไปในบอร์ดแต่ถ้าถามว่าในบอร์ดนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเป๊ะ100%ไหมทุกอย่างเป็นไปตามที่วาดภาพเอาไว้ในหัวที่แปะลงไปในวิชั่นบอร์ดหรือเปล่าแล้วพอเกิดขึ้นจริงๆเนี่ยมันรู้สึกแบบที่ตั้งใจไว้ตั้งแต่ตอนแรกไปซะทุกภาพไหมก็ต้องบอกเลยว่าไม่ค่ะแต่ตอนที่เราศึกษาการทำ Vision Board จากหนังสือ Manifest เนี่ยหนังสือก็บอกกับเราว่าเราสามารถเปลี่ยน Vision Board ของเราได้เสมอค่ะคือถ้าความปรารถนาหรือเป้าหมายของเราเปลี่ยนแปลงหรือว่ามันขยายตัวออกไปเพราะว่าเวลาที่เราเติบโตขึ้นเนี่ยความฝันของเรามักจะเติบโตตามไปด้วยเนาะเพราะฉะนั้นก็ปล่อยตัวตามสบายได้เลยยืดหยุ่นกับการ Visualize ให้แบบเต็มที่เราสามารถที่จะกลับมาเพิ่มเติมหรือลบทิ้งอะไรบางอย่างที่อยู่ในบอร์ดของเราได้เสมอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครได้ทำ Vision Board ในปีที่แล้วนะคะตอนนี้ก่อนที่จะเริ่มทำของปีใหม่อะค่ะก็อยากจะชวนมารีวิวไปด้วยกันว่าจะมีอะไรเพิ่มจะมีอะไรลดบ้างไหมพลอยก็ขอมารีวิววิธีการในการรีวิวงงไหม พลอยก็ขอมาแชร์วิธีการในการรีวิว Vision Board ของตัวเองของปีที่แล้วกันเผื่อว่าจะเอาไปปรับใช้เป็นประโยชน์กันได้ค่ะพลอยเองก็จะดูว่าแต่ละภาพนั้นเนี่ยมันมีอันไหนเกิดขึ้นจริงพอเกิดขึ้นแล้วเรารู้สึกยังไง
ยังจำได้ไหมอันไหนที่ยังไม่เกิดขึ้นแต่ว่ายังอยู่ในเส้นทางอันไหนที่แบบได้ลงมือทำไปแล้วอยู่ในเส้นทางแล้วแม้ว่าภาพที่มันจะยังไม่เกิดขึ้นจริงอะแต่เรารู้สึกยังไงระหว่างทางแล้วก็อันไหนที่มันแบบยังไม่เกิดขึ้นเลยแล้วก็ยังไม่อยู่ในเส้นทางด้วยแต่ว่าเราอะยังรู้สึกกับเรื่องนั้นอยู่ไหมการรีวิววิชั่นบอร์ดในเวแบบนี้ค่ะมันก็จะทำให้เรามองเห็นว่าอะไรที่เราอยากจะเก็บไว้อะไรที่เราอยากจะทิ้งไปและอะไรที่เราอยากจะเพิ่มเข้ามาที่น่าสนใจก็คือไอ้พวกpositive keywords ต่างๆที่เราใส่เอาไว้อะค่ะมันเหมือนเป็นสิ่งที่ impact กับเราพอสมควรเลยมันเหมือนเป็นสิ่งที่ทำให้เราอะ remind ได้ถึงความรู้สึกมันเหมือนเป็น value เป็นพลังงานของการได้ทำแล้วก็ได้มาซึ่งภาพเหล่านั้นและ keyword เหล่านี้เองเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่แทบจะไม่เปลี่ยนแปลงเลยสำหรับ vision board ในปีใหม่ของพลอยนี้คือแบบตอนที่รีวิว vision board ของตัวเองมาจนถึงจุดเนี้ยแล้วพอเห็นว่าแบบpositive words ต่างๆที่มันอยู่ในบอร์ดอะเราแทบจะไม่ได้ทิ้งมันไปเลยมันจะยังคงอยู่ในบอร์ดของปี 2025 เนี่ยมันก็รู้สึกแบบขนลุกขึ้นมาเหมือนกันนะแอบภูมิใจในตัวเองเล็กๆที่แบบใช้ชีวิตมาได้อย่างดีเลยคือมันไม่ใช่ว่าแบบภาพไหนมันเกิดขึ้นจริงแล้วเราถึงได้รู้สึกว่าแบบขนลุกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรารู้สึกว่าเฮ้ยไอ้ core value ต่างๆที่มันถูกแปลงออกมาเป็น keywords เหล่านี้มันยังอยู่นะแปลว่าเราใช้ชีวิตได้แบบมี alignment กับ core value ของตัวเองการรีเซ็ตวิชั่นบอร์ดของปี 2025 สำหรับพลอยเนี่ยมันก็เลยเหมือนเป็นการอัปเดตเวอร์ชันที่ภาพบางภาพอาจจะมีการเปลี่ยนไป vanity metrics ต่างๆอาจจะถูกเอาออกแต่ว่า core value ของมันจะยังคงเหมือนเดิมค่ะก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้เคยทำวิชั่นบอร์ดนะคะก็เดี๋ยวมาเริ่มไปด้วยกันเลยส่วนใครที่เคยทำมาแล้วเนี่ยก็ไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะขั้นตอนแรกเราเริ่มกันที่การกำหนดกรอบเวลาก่อนนะคะว่าเราอยากจะให้ภาพที่เราวาดฝันเนี่ยมันเป็นจริงเมื่อไหร่อยากจะให้วิชั่นบอร์ดอันเนี้ยมันเกิดขึ้นจริงเมื่อวันที่เท่าไหร่สำหรับการทำแบบปีต่อปีเนาะก็แนะนำว่าใส่เป็นวันที่31 December 2025 ไปได้เลยค่ะซึ่งถ้าเกิดว่าใครที่เคยมีคำถามว่าแล้วถ้าเกิดว่าเรามีภาพในฝันที่ time frame มันอาจจะต่างกันบางภาพคือสิ่งที่เราอยากให้เกิดขึ้นปีนี้บางภาพคือสิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในอีก5 ปีข้างหน้าเราจะทำยังไงกับวิชั่นบอร์ดส่วนตัวพลอยนะก็เป็นแบบนั้นเหมือนกันเราก็เลยจะแยกค่ะว่าเป็นวิชั่นบอร์ดของปี 2025 กับวิชั่นบอร์ดของปี 2030 สิ่งที่อยากให้เกิดขึ้นในปีนี้ก็ใส่ในบอร์ดของปีนี้สิ่งที่คิดว่าเฮ้ยมันน่าจะใช้เวลาอีกหน่อยสัก5 ปีอะไรเงี้ยก็ไปใส่ในปี 2030 ได้เลยส่วนที่2ก็คือพอเรากำหนด time frame แล้วเนี่ยเราจะรู้ได้ยังไงเนาะว่าเราควรจะเอาอะไรใส่ลงไปบ้างจริงๆหนังสือเนี่ยเขาก็แนะนำค่ะว่าเราอาจจะเริ่มต้นด้วยการรวบรวมพลังงานมวลรวมก่อนให้เรานึกถึงตัวตนในอนาคตของเราว่าความรู้สึกของตัวตนในอนาคตของเราเนี่ยจะเป็นยังไงก็คือถ้าเรามีภาพชีวิตอย่างที่เราต้องการแล้วเนี่ยตัวเราเองจะมีความรู้สึกแบบไหนความสัมพันธ์รอบตัวจะเป็นยังไงเราจะอยู่อาศัยในบ้านหรือสถานที่แบบไหนเราจะทำงานอะไรเราจะภูมิใจกับอะไรที่สุดแล้วเราจะอยากเปลี่ยนแปลงอะไรในชีวิตเราจะอยากเก็บอะไรไว้เหมือนเดิมพอถึงตรงนี้เราน่าจะเริ่มเห็นภาพ core value ของเราพลังงานมวลรวมที่แบบเราอยากจะให้มันเกิดขึ้นในชีวิตเราในหนังสือเขาก็บอกว่าโอเคงั้นมา specific ลงไปในแต่ละแง่มุมของชีวิตกันเถอะเราอาจจะแบ่งได้เป็นทั้งหมด6แง่มุมค่ะอันแรกก็คือเรื่องของ personal growth สิ่งที่เราปรารถนาจะรู้สึกกับตัวเองเราอยากจะเติบโตไปในทางไหนเราอยากจะให้ตัวเองมีการเติบโตในเรื่องใดรวมไปถึงความรักความสัมพันธ์เพื่อนและครอบครัวอาชีพที่เราทำบ้านหรือสถานที่ที่เราอยู่รวมไปถึงงานอดิเรกลองจินตนาการถึงภาพชีวิตในแง่มุมเหล่านี้ค่ะว่าเรามีภาพยังไงบ้างทีนี้ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าไม่ได้อยากจะเป็นไปตามแกนที่หนังสือบอกทั้ง6แง่มุมในชีวิตนี้แต่ว่าเรามีแรงบันดาลใจเรามีแพชชั่นกับอะไรบางอย่างที่อยากจะให้มันสำเร็จอยากจะให้มันเกิดขึ้นเราก็สามารถใช้สิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นตัว drive ในการ visualize ภาพของเราได้เลยซึ่งพลอยก็ใช้วิธีนี้แต่ก็น่าแปลกที่สุดท้ายเนี่ยสิ่งที่ visualize ออกมาทั้งหมดที่ตามแรงบันดาลใจตาม passion ของเราสุดท้ายมันก็ไป cover 6 angle ของชีวิตเหมือนกันซึ่งขั้นตอนเหล่านี้ที่พูดมานะคะมันคือการ visualize ไปทีละเรื่องเนาะเป็นภาพที่อยู่ในหัวของเรา
สิ่งที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นแบบขั้นตอนที่แบบโคตรสำคัญเลยสำหรับพลอยอะคือภาพที่เราเห็นในหัวเรารู้สึกยังไงกับมันความรู้สึกของเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวที่ช่วยคอนเฟิร์มเราว่าเราต้องการมันจริงๆหรือเปล่ายิ่งถ้าเกิดว่าเรามีรีแอคชั่นอะไรบางอย่างที่ตอบสนองจากทางร่างกายเช่นแบบน้ำตารื้นหรือใจเต้นแรงอันเนี้ยมันยิ่งคอนเฟิร์มว่านั่นน่าจะเป็นสิ่งที่เราต้องการมันจริงๆแต่ถ้าเกิดว่าความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นน่ะมันดันเป็นแบบความอยากได้ด้วยความกลัวความขาดแคลนความอิจฉาอันเนี้ยเราอาจจะต้องกลับไปทบทวนตัวเองว่าแล้วเราจะทำยังไงที่เราจะก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นก่อนเพราะว่าถ้าเราได้ก้าวข้ามสิ่งเหล่านั้นแล้วอะเราอาจจะไม่ได้ต้องการสิ่งที่เราจินตนาการเพราะความรู้สึกเหล่านี้ก็ได้ซึ่งพลอยเข้าใจว่าในหนังสือเนี่ยเขาก็มีวิธีการในการที่จะทำให้เราแบบฮีลในเรื่องเหล่านั้นนะคะใครสนใจก็ไปลองตามดูได้เนาะทีนี้พอได้เห็นภาพในหัวแล้วอะค่ะก็ลงมือหาภาพจริงๆได้เลยหลักๆพลอยก็จะใช้จากCanva Pinterest ไม่ก็ Search จาก Google เอาหรือถ้าเกิดว่ายุคนี้เนาะใครถนัดการใช้ AI ก็ลองให้ Generative AI ช่วยเจนภาพในแบบที่อยู่ในหัวเราให้ออกมาเป็นภาพของความเป็นจริงภาพ Artwork มันอาจจะใกล้เคียงกับจินตนาการของเราก็ได้จากนั้นก็แปะภาพเหล่านี้ค่ะลงไปใน Canvas ก็คือกระดาษเปล่าๆซึ่งเราจะใช้เป็นกระดาษจริงๆแล้วก็ตัดแปะลงไปก็ได้หรือว่าเราจะใช้เป็นโปรแกรมเนาะทำแล้วค่อยปริ้นออกมาก็ได้ส่วนตัวพลอยก็ใช้ Canva เหมือนเดิมค่ะใครถนัดแบบ Microsoft Office PowerPoint หรือ Google Slide อะไรอย่างเงี้ยก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะเอาที่ถนัดที่สำคัญก็คือว่าอย่าลืมไอ้พวก positive keywords ที่จะใส่ลงไปเพราะส่วนตัวเนี่ยเรารู้สึกว่าคำเหล่านี้แหละมันมี impact แล้วมันก็ powerful มากๆพอเราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วสุดท้ายก็หาที่วางให้เขาในจุดที่เราจะเห็นได้บ่อยๆค่ะเห็นเพื่อให้รู้สึกเห็นเพื่อให้มีแรงบันดาลใจเห็นเพื่อให้ได้ลงมือทำอะไรบางอย่างแต่ก็รู้จักที่จะปล่อยวางการรอคอยค่ะเพราะว่าถ้าเรารู้สึกรอคอยเนี่ยจริงๆแปลว่าเรามีความเชื่อว่าเราขาดแคลนสิ่งนั้นนะเราถึงได้แบบตั้งหน้าตั้งตารอว่ามันจะมาแต่จริงๆแล้วหลักการของการทำ vision board แล้วก็ manifest สิ่งเหล่านั้นมาเนี่ยเราต้องไม่เลือกที่จะรอค่ะเราต้องอยู่ในพลังงานแบบที่เหมือนว่าเรามีสิ่งนั้นแล้วเหมือนว่าเราได้รับสิ่งนั้นมาแล้วกลับไปที่ความรู้สึกตอนที่เราจินตนาการภาพเหล่านั้นนะคะว่าเรารู้สึกยังไงให้เราเก็บความรู้สึกเหล่านั้นมาระลึกถึงอยู่เสมอเวลาที่เรามอง vision boardความอยากจากการรอคอยกับความอยากและได้สิ่งเหล่านั้นมาแล้วมันไม่เหมือนกันคือแบบการรอมันทำให้เกิดความ frustrate ใช่ไหมมันมีความรู้สึกอึดอัดว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะมาถึงแต่ถ้าเกิดว่าเราทิ้งการรอคอยไปแล้วเราก็รู้สึกไปเลยว่าเราเป็นคนแบบนั้นแล้วเรารู้สึกไปเลยว่าเราได้อยู่อาศัยในที่แบบนั้นแล้วเรารู้สึกไปเลยว่าเราได้ทำสิ่งนั้นมาแล้วมันจะทำให้เราอยู่ในระดับพลังงานเดียวกันกับสิ่งที่เรากำลังจะดึงดูดมันเข้ามาค่ะแค่เชื่อว่าเราสามารถเป็นอะไรก็ได้ตามที่เราปรารถนาก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับใครที่ตั้งใจจะทำวิชั่นบอร์ดให้เกิดผลนะคะได้ผลหรือว่าไม่ได้ผลยังไงเนี่ยก็มาแชร์กันได้นะสำหรับวันนี้ก็ไปกันละค่ะบ๊ายบาย